เดี๋ยวไปวะไปวะเนี่ยพี่คนนี้ผมจับได้แล้วพี่ส่งตำรวจพี่ผ่านไปเลยผ่านไปเลยผ่านไปเลยแถวนี้เขาไม่ให้ขี่เร็วนะอันตรายพวกรถพ่วงรถ10 ล้อรถบรรทุกอะไรเนี่ยขี่โคตรเร็วเลยแต่ละวันที่ไปไหนนี่อันนี้บางคนนะครับผมพูดถึงบางคนนี่เห็นคนกำลังจะข้ามถนนนะก็เขาก็จอดให้นะหลายคันชอบเร่งเร็วหลายคนชอบเร่งเครื่องติ๊ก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 โอ้ยนานโคตรไปเกียร์เลยเจอดังที่ตุ้มตุ้มจอดรถอย่างต้องดูนอ๋อข้ามถนนเลยครับข้ามถนนเลยผมเลี้ยวโอ้ยพี่ผมถึงมองไหนรถผมเลี้ยวยังไงล่ะพี่น้องเจ้าเบิ้งทางของบ้านผมเนี่ยโอ้ผิดเดียวตำรวจคอยทั้งไหนอ๋อ